Okay. Fish on. Oh yeah. गोल लगा सर ये तो मजदूरी पैसे देके मजदूरी खरीदनी है यही है ना ये देखें ये जा 잠깐. 오케이.นี่มีกล้อง ไม่ร้อนด้วย โอ้มาแล้วนี่นะโอ้โหใส่ตรงเลยเนี่ยไม่ไหวแล้วเนี่ยนี่ไปแล้ว ไม่ไหวแล้วกินเหล้าแล้วมาดีแต่ว่ามีแดดตัวนี้ดื้อปลาเขาดื้อมา ตัวเขาก็ดื้อ เขาก็ดื้อเหมือนกัน ดื้อชิบหายเลยเฮ้ยที่นี่เขาดีที่นู่น ตาจะขึ้นออกจะเก็บผ้าแล้วมือ ฮะอ๋อโอเคนั่นก่อน ฝนมันจะมาโอ้โนโหเดโนหูเหี่ยจันจะไม่มองปลานะมองนี่เอาวิ่งอัพโนเอาถอนไปนู่นแล้วจอดเช็คเอาโอเคได้โอเคเดี๋ยวโดนโอเคว้าโอ้ยนี่นั่นบิ๊กउनकी ये प्रॉब्लम थी कि उनके बेटे से बंदा मर गया तो उसकी दिल पर आ गई ठीक है तो हमें कौन सा मसला था जो ड्यूटी कलेक्टर की ये बात है ना मैं ये कह रहा हूँถ้าลูกค้าแบบมันไม่เยอะผมว่าจะเปลี่ยนบ้านเดี๋ยวบ้าน15ก็จองบ้านนี้ไว้มูลค่า4 คนnot small big one not very big but good one सर आप ये कंप्यूटरตามองด้วยนะ वो जो पीर मगरू हक का बेटा है ना वो बन गया प्रोफेशनल हंटर वो एक दफ़ा कनाडा में एक सूबा है वैंकूवर उसके गवर्नर को लेकर मेरी तरफ आया यहाँ फिर उसको मैंने 2 जानवर मरवाएลายลึกมากครับไม่แต่งเมตร 5 เมตรเป็นลายปลากินลึกเมาปีด้วยมีแดดถ้ามีแดดด้วยโอเคพุชดาวโยนเลย आप पूछो छोड़ो โยนเลยอ้าวปล่อยปลาโนนี่แหละโอ้ ปลาไม่มอง got it almost break the rod เลยฟัดเลย वो अरे पीमा Yeah, ada pama. Hey, kakto. Oh, nice. Big one. Fat, short body. Short body. Fat and short. You see that? You see the belly? Short and fat. You see that? The tail. heavy चीज तो वही है ज्यादा यही Okay. Oh, nice. मैंने बताया ना एक दफा आकर मैं आके भर ये बात
down कितनी हो गई พวกปลาบึกเล็กๆแต่มันเหมือน นี่ปลาติน นี่ก็มีเล็กนะ อันนี้เล็กอันนี้สวายอันเมื่อกี้อันนี้ปลาบึกอันนี้สวายสวายอ๋อ ดูดิบ่อ50 เมตร नो स्मॉल ประมาณ สวายสิ नहीं है तुम สวายอย่าง พอดีจีโอ้ก็เก่ง เขาก็เก่งผมก็บอกว่าโอ้ยแฟะมัน small one นะ ฮะ มันดิ่ง ก็รีวิวดึงขึ้นมาโอเคดึงขึ้นมามีช้อนนะก็เอ้ยพอ โอเค โอเค มันดิ่งเหมือนว่า โอเค โอ้ยตัวเล็กแล้ว อ๋อไม่เป็นไร first fish จันคันแล้วครับจันคัน ยังหมดแรงแล้ว it is not small छोटी नहीं है बड़ी मछली है ไม่ใช่ เหมือนเดิมเลย it is not a small one เมื่อกี้ก็ใหญ่กว่านี่ไม่เรื่องอันเนี้ยกลางๆเนี่ย ประมาณ20 โล ก็ยังไม่ wrong please take it โอเคขึ้นมาเลย